นี่ชอบถามอะไรแปลกๆนี่มาตอบคำถามนี้แล้วเนี่ยต่อไปนะมันใครมีเครื่องบินเนี่ยก็ต้องมีใบอนุญาตขับขี่เครื่องบินนะต่อไปไม่ได้นะมันมีตำรวจอวกาศด้วยในอนาคตแล้วตำรวจอวกาศเขาจะตั้งด่านที่ก้อนเมฆแล้วเขาก็จะรอดักคนที่ขี่เครื่องบินมาก็จะเข้าด่านถ้าใครไม่คาดเข็มขัดไม่ใส่หมวกกันน็อกคือเขาจับนะแล้วเขียนใบสั่งเลย แล้วให้ไปเสียที่นู่นที่ดาวเนปจูนเลย ต่อไปผมก็ต้องขึ้นไปตรวจบนท้องฟ้าเหมือนกันเพราะว่าใช้นั้นคอปเตอร์ไม้ไผ่อ่ะอย่าเชื่อผมเยอะผมพูดเล่น